ศเย็นอากาศดีมากครับผมดูเมื่อกี้ไปกินอะไรมาครับ เมื่อกี้โอ้ยหลายอย่างแล้วเมื่อกี้ไปกินหมูย่างมาครับง่ายก็มันอ้วนไงก็ยังต้องอยู่อีกนานเดี๋ยวถ้ากินวันนี้เยอะแล้วมันจะอ้วนไงแล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะได้อร่อยพรุ่งนี้ก็จะกินอีกมีกินอะไรดีนะ วันนี้กินอะไรดีนะ จี้ไก่ทอดพรุ่งนี้จะกินข้าวหน้าเนื้อพรุ่งนี้จะกิน ดูเราอันนี้วันแรกเราต้องแบบว่าวันแรกเราก็คือแบบ แฮปปี้อะขี่เซ็นเตอร์ เป็นน้องลิฟดิ